รู้หรือไม่ประเทศออสเตรเลียก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เจอปัญหาภัยแล้งหนักไม่ต่างจากประเทศไทยเราครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือแนวทางในการแก้ปัญหาภัยแล้งด้วยวิธีการตั้งตลาดซื้อขายน้ำหรือ water trading ขึ้นมาครับจะเป็นอย่างไรวันนี้ผมนัดจาก Edukub Channel จะพาท่านผู้ชมไปรับชมพร้อมกันครับทวีปออสเตรเลียนะครับถือได้ว่าเป็นทวีปที่มีฝนตกน้อยที่สุดทวีปหนึ่งของโลกครับที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือประเทศออสเตรเลียนะครับเป็นประเทศแห่งการทำเกษตรกรรมครับซึ่งก็เหมือนกับประเทศไทยเราจากสถิติที่พบมานะครับก็คือประเทศออสเตรเลียมีการใช้น้ำในภาคการเกษตรสูงถึง 70% ครับขณะที่ภาคครัวเรือนใช้น้ำเพียง 14% ของการบริโภคน้ำทั้งหมดเท่านั้นซึ่งจะเห็นได้ว่าน้ำเป็นทรัพยากรสำคัญที่มีอยู่อย่างจำกัดในประเทศออสเตรเลียครับขณะที่ความต้องการใช้น้ำในภาคเกษตรกรรมมีสูงมากดังนั้นทางรัฐบาลจึงต้องวางแผนบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดจึงเป็นที่มาของแนวคิดการจัดตั้ง water trading หรือตลาดการซื้อขายน้ำขึ้นมาครับซึ่งหลักการการทำงานของตลาดนี้นะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรจากรูปแบบของตลาดหุ้นหรือตลาดสินค้าบริโภคผลิตภัณฑ์อื่นๆมากมายนะครับแต่ก่อนที่เราจะพูดถึงหลักการทำงานของตลาดซื้อขายน้ำในออสเตรเลียนะครับเราจำเป็นที่ต้องเข้าใจถึงวิธีการบริหารและจัดการน้ำของประเทศออสเตรเลียกันก่อนครับโดยออสเตรเลียก็จะมี 2 รูปแบบหลักๆด้วยกันนะครับก็คือ 1. ครับการใช้งานในภาคครัวเรือนนะครับเช่นการใช้อาบน้ำล้างรถหรือการดื่มน้ำนะครับการใช้งานในรูปแบบนี้นะครับจะไม่ถูกรัฐบาลควบคุมปริมาณในการใช้ครับแบบที่ 2 ก็คือการใช้งานในภาคอุตสาหกรรมและภาคการเกษตรนั่นเองครับซึ่งการใช้งานในลักษณะนี้นะครับจะถูกควบคุมปริมาณการใช้น้ำโดยผู้ประกอบการจะได้รับโควต้าในการใช้น้ำที่ไม่เท่ากันครับการจัดการโควต้าในการใช้น้ำนะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่การจัดสรรโควต้าในระดับรัฐโดยหน่วยงานของส่วนกลางตัวอย่างพื้นที่ที่มีการจัดสรรโควต้าที่มีความสำคัญนะครับก็คือรัฐที่อยู่รอบๆลุ่มแม่น้ำเมอร์เรย์ดาร์ลิงครับที่มีอาณาเขตครอบคลุมพื้นที่ถึง 4 รัฐนะครับทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศออสเตรเลียครับคือรัฐควีนแลนด์รัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับรัฐวิกตอเรียและรัฐเซาท์ออสเตรเลียครับซึ่งมีพื้นที่การเกษตรมากถึง 40% นะครับของประเทศออสเตรเลียตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำนี้ครับโดยคิดเป็นมูลค่าผลผลิตกว่า 500,000 ล้านบาทครับและมีอ่างกักเก็บน้ำมากถึง 22 แห่งด้วยกันนะครับโดยหน่วยงานกลางนะครับที่ทำหน้าที่จัดสรรโควต้าการใช้น้ำในพื้นที่นี้นะครับก็จะเรียกว่า Murray Darling Basin Authority ครับและทั้ง 4 ภาคนะครับรอบลุ่มแม่น้ำ Murray Darling นะครับก็จะถูกจัดสรรโควต้าโดยการใช้น้ำที่ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนในแต่ละพื้นที่ครับเมื่อแต่ละรัฐได้รับการจัดสรรน้ำจากหน่วยงานกลางเรียบร้อยแล้วนะครับหน่วยงานท้องถิ่นก็จะทำหน้าที่แบ่งโควต้าในการใช้น้ำให้ผู้ประกอบการในแต่ละพื้นที่รายย่อยแต่ละรายครับปัญหานะครับก็คือแม้รัฐบาลจะกำหนดโควต้าการใช้น้ำล่วงหน้าไว้แล้วแต่ก็ไม่มีใครรู้นะครับหรือใครทราบว่าโควต้าที่จัดสรรไว้จะเพียงพอต่อการใช้งานหรือไม่ครับตัวแปรที่ทำให้การวางแผนจัดสรรทรัพยากรน้ำของรัฐบาลออสเตรเลียนะครับก็คือปริมาณน้ำฝนในแต่ละพื้นที่นั่นเองนะครับอีกทั้งปริมาณการใช้น้ำของผู้ประกอบการในแต่ละรายครับและเรื่องของภัยธรรมชาติที่ไม่อาจจะคาดเดาได้นะครับดังนั้นตลาดซื้อขายน้ำที่อนุญาตให้คนที่มีน้ำไม่เพียงพอนะครับต่อการใช้งานและคนที่มีโควต้าในการใช้น้ำเหลือนะครับมาทำการซื้อขายสิทธิ์การใช้น้ำนี้ครับจึงเป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับแล้วหลักการทำงานของตลาดการซื้อขายน้ำในประเทศออสเตรเลียนะครับเป็นอย่างไรและการขนส่งน้ำจะทำอย่างไรครับเมื่อเราซื้อสิทธิ์ในการใช้น้ำเพิ่มเติมนะครับข้อมูลการซื้อขายก็จะถูกส่งต่อไปให้หน่วยงานท้องถิ่นที่รับผิดชอบเรื่องการประปาจากนั้นเราก็จะสามารถใช้น้ำได้เพิ่มเติมจากโควต้าเดิมอย่างไรก็ตามครับตลาดซื้อขายน้ำก็มีข้อจำกัดบางอย่างนะครับเช่นเราสามารถซื้อขายโควต้าการใช้น้ำได้เฉพาะบางรัฐที่อยู่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำเดียวกันกับที่เราอาศัยอยู่เพียงเท่านั้นครับเพราะการขนส่งน้ำระหว่างรัฐนะครับต้องปล่อยน้ำออกจากอ่างกักเก็บน้ำจากรัฐหนึ่งไปสู่อ่างกักเก็บน้ำอีกรัฐหนึ่งนะครับซึ่งน้ำก็จะถูกลำเลียงผ่านแม่น้ำที่ไหลผ่านรัฐต่างๆหรือระบบชลประทานที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์นะครับระยะเวลาในการเดินทางของน้ำระหว่างรัฐอาจใช้เวลาถึงหลายวันครับหรือใช้เวลาเป็นสัปดาห์ครับขึ้นอยู่กับระยะทางและความเร็วของการไหลของน้ำครับ
ทำให้การขนส่งน้ำข้ามรัฐจึงไม่มีประสิทธิภาพและไม่คุ้มค่าที่จะดำเนินการครับข้อจำกัดสุดท้ายคือบางครั้งการขนส่งน้ำผ่านช่องทางธรรมชาติและระยะเวลาในการเดินทางของน้ำที่ยาวนานอาจจะทำให้ปริมาณน้ำที่ผู้ซื้อน้ำได้รับน้อยกว่าปริมาณที่สั่งซื้อไปครับเนื่องจากการระเหยของน้ำและการถูกดูดซึมในชั้นดินระหว่างการเดินทางนั่นเองครับอย่างไรก็ตามครับน้ำที่สูญเสียไประหว่างทางเหล่านี้นะครับก็ยังเป็นจำนวนน้อยมากนะครับจนพอที่จะรับได้เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับก็คงพอจะทราบกันได้แล้วว่าโมเดลตลาดการซื้อขายน้ำของประเทศออสเตรเลียนะครับโดยหลักคือตั้งใจที่จะช่วยกระจายทรัพยากรที่มีอยู่จากผู้ที่เหลือใช้นะครับไปยังผู้ใช้ที่ไม่เพียงพอนั่นเองครับแต่จริงๆโมเดลนี้ก็ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดีอย่างเดียวนะครับเพราะยังมีประเด็นที่ยังแก้ไขไม่ได้เช่นเมื่อเกิดสภาวะขาดแคลนน้ำนะครับราคาการซื้อขายสิทธิ์ตรงนี้ก็จะพุ่งสูงขึ้นเช่นกันครับจนเกษตรกรที่ปลูกสินค้าเกษตรที่มีมูลค่าต่ำหรือต้นทุนมีจำกัดนะครับไม่สามารถแบกรับต้นทุนค่าน้ำตรงนี้ไหวทำให้เหลือแต่เกษตรกรหรืออุตสาหกรรมที่มีทุนหนานะครับที่จะสามารถใช้สิทธิ์ในน้ำตรงนี้ได้ซึ่งตรงนี้นะครับหลายฝ่ายก็มีความเห็นที่แตกต่างกันไปนะครับหากมองในมุมของสังคมก็จะมองว่าวิธีนี้เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับเกษตรกรที่ร่ำรวยกว่าก็เป็นได้ครับแต่ในมุมเศรษฐศาสตร์นะครับการทำแบบนี้อาจถือเป็นการกระจายทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดไปให้ในแหล่งผลิตสินค้าที่มีมูลค่าสูงกว่านั่นเองนะครับผมนัดจาก ID Group Channel นะครับหากท่านผู้ชมชอบคลิปของเรานะครับก็อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ